elephant ช้างนกใส่หัวช้างเหรอ มิน Little Monkey ช่วยกดติดตามด้วยนะคะนี่น้องมิ้นกับคุณแม่มาเดินเที่ยวที่สวนใต้สะพานปทุมนะช้างตัวนี้กำลังคุยกับช้างตัวนี้อยู่อ่ะ elephant ช้างจะไปนั่งตัวไหนดีคะเป็นโอ้ยระวังหล่นนะโอ้เอลเฟนตัวนี้มันทำท่าอะไรเนี่ยอ๋อมันกำลังเดินมันกำลังเดินเล่นเหรอเป็นนกใส่หัวช้างเหรอ Lion สิงโต Lion ว้าว้าตอนนี้น้องมิ้นมาขี่กวางนะDeer กวางนั่นนะสิใครทำหูกวางหักนะอันนี้น้องมิ้นมาขี่กวางตัวเล็กแล้วใครทำหูมันหักล่ะอันนี้กวางนะคะไม่ใช่ยีราฟนะคะเดินไปเลยไปเหนื่อยเดินเหนื่อยแล้วโอ้น้องมิ้นอยากไปขี่ยีราฟแต่ยีราฟก็คอหัก ไปขี่ไหมคะยีราฟกลับบ้านยังเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะเหนื่อยยังคะไปเหนื่อยแล้วกลับบ้านกันนะเอาบ๊ายบายช้างเหรอบ๊ายบาย